วัสดีค่ะได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะมีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะว่าวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคมนี้ภาคเหนืออีสานตะวันออกกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลรวมแล้วก็ 42 จังหวัดนะคะจะเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนนะคะจะแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะประกอบกับลมฝ่ายตะวันตกก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือแต่ว่าพรุ่งนี้ค่ะตอนบนบ้านเราบางแห่งก็จะเริ่มเจอฝนได้แล้วนะคะส่วนภาคใต้ค่ะก็ยังมีฝนได้บางแห่งจากลมตะวันออกพัดปกคลุมค่ะ